โอ้ยขวยเอ้ยเป็นต้นเรือต้นโอ้ยบ่ใหญ่ละลาวานี่ใต้ละใต้แล้วใต้แล้วขวยใต้แล้วขวยควายว่ายั่งก็เลยขวยขวยก็ว่ายั่งแล้วแหละลงมาแห้งปักไม่นานก็นิดเดียวปักตัวขวยนี่ปักนิดเดียวปักไปทางหน้าน้อยนึงดีกว่า